คุณเคยกลัวที่จะเสี่ยงกับความฝันของตัวเองไหม ลองนึกภาพเด็กวัย 19 ปีที่ทุกคนคาดหวังว่าเขาจะมีอนาคตที่มั่นคง แต่แซม อัลต์แมน ผู้นำด้านเทคโนโลยี AI เลือกทิ้งทุกอย่าง เขาลาออกจากสแตนฟอร์ด มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลก เพื่อก่อตั้ง Loop แอปโซเชียลที่เน้นการแชร์ตำแหน่ง ครอบครัวตกใจ เพื่อนคิดว่าเขาบ้า แต่เขากลับบอกว่า ผมเรียนรู้จากโลกธุรกิจได้มากกว่าห้องเรียน การเดิมพันครั้งนั้นเปลี่ยนทุกอย่าง วันนี้แซม อัลต์แมน คือ CEO ของ OpenAI บริษัทที่สร้าง ChatGPT ซึ่งปฏิวัติวงการ AI มีมูลค่ากว่า 300,000 ล้านดอลลาร์ และเขายังลงทุนในกว่า 400 บริษัท รวมมูลค่ากว่า 2,800 ล้านดอลลาร์ เป้าหมายของเขาคืออะไร เขาเรียกมันว่า Compound Thinking การคิดแบบทบต้น เขาเชื่อว่าทุกอย่างในชีวิตไม่ว่าจะเป็นทักษะ ความรู้หรือเครือข่าย สามารถเติบโตแบบเลขชี้กำลังได้ ถ้าคุณลงมือทำสม่ำเสมอ ลองนึกภาพ ถ้าคุณฝึกพูดในที่สาธารณะวันละ 15 นาที เดือนแรกอาจยังไม่เห็นผล แต่ผ่านไป 1 ปี คุณอาจเป็นนักพูดที่มั่นใจและได้งานในฝัน หรือถ้าคุณเริ่มเรียนเขียนโค้ดวันละนิด 1 ปีต่อมา คุณอาจสร้างแอปของตัวเองได้ ลองคิดดูถ้าคุณเริ่มทำอะไรสักอย่างวันนี้ อีก 1 ปีข้างหน้าชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน ยินดีต้อนรับสู่วิธีคิดคนสำเร็จ ความจริงแล้วลูปไม่ใช่เรื่องราวแห่งความสำเร็จ แต่มันคือบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของแซม อัลต์แมน บริษัทระดมทุนได้ถึง 30 ล้านดอลลาร์ แต่กลับไม่สามารถดึงดูดผู้ใช้ได้ตามเป้า และในปี 2012 ลูปถูกขายไปเพียง 43.4 ล้านดอลลาร์ สำหรับซิลิคอนวัลเลย์นี่คือความล้มเหลว แต่สิ่งที่แซมทำหลังจากนั้นคือสิ่งที่แยกผู้ชนะออกจากผู้แพ้ เขาไม่ได้หยุด เขาเรียนรู้ เขาเคยพูดไว้ว่า ความล้มเหลวคือการถอยหลังชั่วคราว ตราบใดที่คุณยังเรียนรู้จากมัน นี่คือหลักการที่เปลี่ยนทุกอย่าง เรียนรู้ให้เร็วดีกว่าสำเร็จให้ช้า ในปี 2014 แซม อัลต์แมนกลายเป็นประธาน Y Combinator ในวัยเพียง 28 ปี ตอนที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ได้ซ้ำว่าตัวเองอยากทำอะไร เขาปฏิวัติ Y Combinator จากโปรแกรมที่ลงทุนแค่ 2-3 บริษัทต่อปี ให้กลายเป็นมากกว่า 100 บริษัทต่อปี เขาใช้วิธีคิดแบบใหม่ที่คุณสามารถเรียนรู้ได้เช่นกัน 3 หลักการเปลี่ยนชีวิตที่คนไทยนำไปใช้ได้ทันที 1. ความรวดเร็วเหนือกว่าความสมบูรณ์แบบทำให้เร็วแล้วค่อยปรับปรุงทีหลัง ลองจินตนาการถึงเจ้าของร้านข้าวผัดที่เริ่มจากแค่ 3 เมนูไม่ใช่ 50 เมนู เขาเปิดร้านแล้วค่อยฟังเสียงลูกค้าปรับตามความต้องการจริง 2. เรียนรู้จากข้อมูลจริงไม่ใช่แค่ในห้องประชุมแซมบอกว่าจงออกไปคุยกับลูกค้าไม่ใช่แค่เดาในห้องประชุมเจ้าของแบรนด์ออนไลน์ไทยจำนวนมากนั่งคิดเองว่าลูกค้าน่าจะชอบแบบนี้แต่แซมแนะว่าออกไปถามเขาว่าเขาเจอปัญหาอะไรแล้วจึงสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อแก้ 3. สร้างโมเมนตัมให้ทีมและธุรกิจไม่มีอะไรแก้ปัญหาคุณได้ถ้าคุณไม่มีโมเมนตัมคืออะไรมันคือจังหวะที่ทุกอย่างเริ่มเคลื่อนที่ไปข้างหน้ายอดขายเริ่มขยับลูกค้าเริ่มบอกต่อทีมเริ่มมีกำลังใจแต่ทั้งหมดนี้ต้องเริ่มจากก้าวแรกและนี่คือสิ่งที่เริ่มเกิดขึ้นแซมเริ่มเห็นพลังของการคิดแบบทบต้น Compound Thinking เครือข่ายจาก Loop พาเขาสู่ Y Combinator ผลงานที่ Y4 นำไปสู่ OpenAI และจาก OpenAI เขากลายเป็นนักลงทุนที่มีผลงานระดับโลกลองนึกถึงแม่ค้าออนไลน์ไทยที่เริ่มจากการขายเสื้อผ้าเล็กๆบน Facebook ลูกค้ารายแรกกลายเป็นลูกค้าประจำจากลูกค้ากลายเป็นพันธมิตรจากพันธมิตรกลายเป็นเครือข่ายที่ไม่มีวันหยุดโตนี่คือพลังของ Compound Thinking มันไม่ใช่การโตแบบเส้นตรงแต่มันคือการโตแบบเลขชี้กำลังแต่เดี๋ยวก่อนแค่คิดแบบทบต้นยังไม่พอเพราะสิ่งที่ทำให้แซม อัลต์แมนแตกต่างจากคนอื่นคือความสามารถในการมองเห็นอนาคตที่คนส่วนใหญ่ยังมองไม่ออกและนั่นกำลังนำเราไปสู่บทต่อไปปี 2015 ตอนที่ AI ยังไม่เป็นกระแสคนส่วนใหญ่ยังคิดว่า AI คือเรื่องในหนังไซไฟแต่แซม อัลต์แมน
กลับตัดสินใจร่วมก่อตั้ง OpenAI พร้อมกับทีมผู้ร่วมก่อตั้งประกาศจะ pledge หรือให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนเงินรวมกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์หมายความว่าเป็นยอดเงินที่ทุกคนตั้งใจจะสนับสนุนเมื่อถึงเวลาไม่ใช่เงินสดทั้งหมดที่โอนเข้าบริษัทพร้อมกันตั้งแต่แรกแต่คำถามคือทำไมเขาถึงกล้าทำสิ่งที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจคำตอบอยู่ในบทความที่ชื่อ Moore's Law for Everything ที่เขาเขียนขึ้นด้วยตัวเองเขาเล่าว่าการทำงานที่ OpenAI ทำให้ผมเห็นชัดว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกเศรษฐกิจและสังคมกำลังจะมาถึงและเร็วกว่าที่คนทั่วไปคาดคิดหลักการคิดของเขาชัดเจนคือคิดไกลเดิมพันให้คุ้มเขาเชื่อว่า AI จะสร้างผลกระทบใหญ่ 3 อย่าง 1. สร้างความมั่งคั่งระดับมหาศาล 2. เปลี่ยนโลกเร็วขึ้นมากกว่าที่เคย 3. ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนทั่วโลกแต่สิ่งสำคัญคือเขาไม่ได้แค่คาดเดาเขาลงมือทำจริงแล้วคนไทยอย่างเราใช้แนวคิดนี้ยังไงหลักการที่ 1. ลงทุนน้อยแต่โอกาสได้เยอะแซมเรียกสิ่งนี้ว่าเสี่ยงน้อยแต่มีโอกาสได้ผลตอบแทนมากเช่นคนที่เริ่มเรียนดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งใช้เวลาไม่กี่เดือนใช้เงินไม่กี่หมื่นแต่ถ้าเก่งจริงอาจได้งานเงินเดือนหลักแสนหรือเปิดบริษัทของตัวเองได้เลยหรือหลักการที่ 2. ยิงให้โดนจุดเดียวแล้วปล่อยโตเองหรือที่เขาเรียกว่ากฎ power law บางการลงทุนให้ผลมากกว่าการลงทุนทั้งหมดที่เหลือรวมกันแซมลงทุนในบริษัทกว่า 400 แห่งแต่บางบริษัทเช่น Stripe, Reddit, Airbnb กลายเป็นตัวเปลี่ยนชีวิตตัวอย่างคนไทยล่ะแม่ค้าออนไลน์ที่ไม่ได้แค่ขายของแต่เรียนรู้ลูกค้าสร้างทีมและพัฒนาระบบผ่านไป 10 ปีกลายเป็นเจ้าของบริษัทส่งออกหรือยูทูบเบอร์ที่เริ่มจากการรีวิวเกมเขาไม่ได้แค่ถ่ายคลิปแต่เรียนการตัดต่อศึกษาอัลกอริทึมและสร้างความสัมพันธ์กับผู้ชม 5 ปีต่อมารายได้หลักล้านต่อเดือนทั้งหมดนี้คือการลงทุนในตัวเองระยะยาวผลลัพธ์ไม่ได้มาแบบเส้นตรงแต่มาแบบทวีคูณแล้วแซมทำยังไงให้ไปได้ไกลเขาไม่ได้เก่งแค่การลงทุนแต่เก่งเรื่องสร้างทีมและเครือข่ายคนเก่งเขาเชื่อว่าคนเก่งที่คุณรู้จักคือขอบเขตของสิ่งที่คุณทำได้วิธีเลือกคนของเขาก็ไม่เหมือนใครเขามองถึงศักยภาพในการเติบโตมากกว่าประสบการณ์เขาถามว่าคนนี้มีพลังขับเคลื่อนในตัวเองไหมเขาให้เปลี่ยนบทบาทงานทุก 6 เดือนเพื่อให้คนในทีมเติบโตเร็วและไม่เบื่องานแล้วในไทยล่ะเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไม่ได้มองหาคนที่มีประสบการณ์ 10 ปีแต่หาคนที่เรียนรู้เร็วกล้าลองและพร้อมเติบโตพวกเขาสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เปิดใจรับฟังและให้โอกาสคนรุ่นใหม่ได้ลงมือจริงแต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อแซมต้องเจอกับวิกฤตที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาเหตุการณ์ที่ทดสอบทุกอย่างที่เขาเคยเชื่อพฤศจิกายน 2023 วันที่โลกเทคโนโลยีสั่นสะเทือนแซม อัลต์แมนถูกปลดจากตำแหน่ง CEO ของ OpenAI โดยบอร์ดบริหารแบบไม่มีใครทันตั้งตัวเหตุผลอย่างเป็นทางการคือเขาไม่โปร่งใสในการสื่อสารกับบอร์ดแต่รายละเอียดที่แท้จริงนะยังไม่มีใครรู้แน่ชัดลองนึกภาพคุณสร้างบริษัทมาหลายปีแล้วตื่นเช้าขึ้นมาคุณไม่ได้เป็นเจ้านายอีกต่อไปคนส่วนใหญ่จะรู้สึกยังไงโกรธท้อหรือหมดแรงแต่แซม อัลต์แมนไม่ใช่คนส่วนใหญ่นี่คือช่วงเวลาที่ทุกหลักการที่เขาเชื่อถูกทดสอบจริงบทเรียนที่ 1 เคลื่อนไหวเร็วในวันที่คนช็อกแซมไม่ได้ใช้เวลานั่งเศร้าเขาตัดสินใจเร็วเคลื่อนไหวไวเริ่มเดินหมากใหม่ทันทีภายในไม่กี่ชั่วโมงเขาเคยพูดไว้ว่าผู้ก่อตั้งที่ยิ่งใหญ่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วพวกเขาตัดสินใจเร็วในทุกเรื่องย้อนมาดูใกล้ตัวเราเจ้าของร้านอาหารที่เจอโควิดล็อกดาวน์
ไม่รอให้ทุกอย่างชัดเจน แต่เปลี่ยนเป็น Delivery ทันที ผลลัพธ์คือธุรกิจไม่แค่รอด แต่ยอดขายพุ่งกว่าเดิม บทเรียนที่ 2 ใช้เครือข่ายในวันที่ต้องการที่สุด แซมดึงพลังจากความสัมพันธ์ที่เขาสร้างไว้ตลอดหลายปี รอนคอนเวย์นักลงทุนระดับตำนาน ไบรอัน เคชกี้ผู้ร่วมก่อตั้ง Airbnb พวกเขาทำงานเคียงข้างแซมตลอดหลายวันเพื่อช่วยให้เขากลับมา ทำไมพวกเขาถึงยอมทุ่มขนาดนั้น เพราะแซมไม่ได้แค่รู้จักพวกเขา แต่เขาช่วยเหลือพวกเขาก่อนที่ตัวเองจะต้องการอะไร เขาเคยพา Airbnb เข้าสู่ Y Combinator เขาเคยแนะนำนักลงทุนให้รอน เขาเคยให้คำปรึกษาฟรีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แล้วในไทยล่ะ ผู้ประกอบการที่มีเครือข่ายพร้อมช่วย มักจะเป็นคนที่เคยให้ก่อนขอ สร้างคุณค่าก่อนจะขอความช่วยเหลือ บทเรียนที่ 3 ทีมที่พร้อมสู้เพื่อเขา สิ่งที่เกิดขึ้นหลังแซมถูกปลดทำให้โลกตะลึง พนักงาน OpenAI กว่า 700 คนจาก 770 คน ลงชื่อในจดหมายเรียกร้องให้เขากลับมา บางคนถึงขนาดประกาศว่าถ้าแซมไม่กลับ พวกเขาจะลาออกไปอยู่กับ Microsoft คำถามคือทำไมทีมถึงรักเขาขนาดนี้คำตอบคือแซมสร้างวัฒนธรรมที่คนอยากเติบโตไปด้วยกัน เขาให้คนมีโอกาสเติบโตไม่ได้แค่จ้างคนเก่ง เขาเปลี่ยนบทบาทให้ทุก 6 เดือนเพื่อให้คนเรียนรู้สิ่งใหม่ เขารับฟังทีมงานแต่ยังรักษาทิศทางที่ชัดเจน ผู้นำที่ดีไม่ได้สั่งงานแต่สร้างแรงบันดาลใจให้ทีมอยากเดินไปด้วยกัน พวกเขาให้ความท้าทายไม่ใช่แค่งานพวกเขาฟังปัญหาไม่ใช่แค่สั่งคำสั่งแล้วอะไรเกิดขึ้นในเวลาแค่ 5 วันแซม อัลต์แมนกลับมาเป็น CEO พร้อมกับบอร์ดบริหารชุดใหม่ที่เขาเรียกว่าระบบที่โปร่งใสและแข็งแรงกว่าเดิม OpenAI ไม่ได้แค่รอดแต่กลับแข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็นและกลายเป็นหนึ่งในบริษัท AI ที่มีอิทธิพลที่สุดในโลกบทเรียนสำคัญคือ 1. เมื่อเจอวิกฤตอย่าช้าเคลื่อนไหวทันที 2. สร้างเครือข่ายล่วงหน้าให้ก่อนขอ 3. สร้างทีมที่สู้เพื่อคุณไม่ใช่แค่ทำงานให้คุณแต่สิ่งที่แซมทำได้ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะโชคดีมันคือผลลัพธ์ของระบบความคิดที่เขาฝึกมานานหลายปีและนั่นคือสิ่งที่เราจะเรียนรู้ในตอนสุดท้ายสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างถาวรเรามาถึงจุดสำคัญที่สุดแล้วคุณเพิ่งได้เรียนรู้ระบบความคิดของแซม อัลต์แมนผู้ชายธรรมดาที่ลาออกจากสแตนฟอร์ดแต่กลายเป็นผู้นำที่กำหนดอนาคตของโลกแต่ความจริงก็คือคุณไม่ต้องเป็นแซม อัลต์แมนเพื่อใช้ระบบนี้5 ขั้นตอนที่คุณเริ่มได้วันนี้ขั้นตอนที่ 1 เริ่มคิดแบบคอมพาวด์เลือกสิ่งเล็กๆที่คุณทำได้ทุกวันไม่ต้องใหญ่แต่ต้องสม่ำเสมออ่านหนังสือ15 นาทีออกกำลังกาย20 นาทีฝึกทักษะใหม่วันละครึ่งชั่วโมงจำไว้ผลลัพธ์ไม่มาแบบเส้นตรงแต่มาแบบทวีคูณขั้นตอนที่ 2 ตัดสินใจเร็วแล้วค่อยปรับหยุดรอให้ทุกอย่างพร้อมแซมเคยบอกว่าความสมบูรณ์แบบคือศัตรูของความก้าวหน้าลงมือก่อนปรับทีหลังอย่ารอเริ่มก่อนใครได้เปรียบกว่าขั้นตอนที่ 3 ให้ก่อนจะขอเริ่มสร้างเครือข่ายด้วยการช่วยคนอื่นก่อนไม่ต้องหวังผลตอบแทนคนที่คุณช่วยวันนี้อาจเป็นคนที่พาคุณสู่โอกาสใหญ่ในวันหน้าขั้นตอนที่ 4 มองหาโอกาสที่เสี่ยงน้อยแต่มีลุ้นสูงเรียนทักษะใหม่ทดลองธุรกิจเล็กๆเริ่มสร้างคอนเทนต์ออนไลน์ถ้าผิดเสียแค่เวลาแต่ถ้าถูกอาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลขั้นตอนที่ 5 สร้างโมเมนตัมแล้วห้ามหยุดเริ่มเล็กแล้วต่อยอดชัยชนะเล็กสะสมกันเป็นพลังมหาศาลโมเมนตัมดึงดูดคนเก่งสร้างทีมที่แข็งแรงทีมที่แข็งแรงสร้างอนาคตใหม่แซม อัลต์แมนไม่ได้เกิดมาเป็นอัจฉริยะเขาแค่ใช้ระบบที่ถูกต้องและทำอย่างต่อเนื่องและตอนนี้คุณก็รู้ระบบนั้นแล้วคำถามเดียวที่เหลือคือคุ
คุณจะเริ่มเมื่อไหร่ ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ใช่สัปดาห์หน้า แต่คือวันนี้ เพราะทุกวันที่คุณรอคือโอกาสที่หลุดมือ และทุกวันที่คุณเริ่มคือจุดเปลี่ยนของชีวิต ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าเก็บแรงบันดาลใจไว้คนเดียว ส่งต่อให้คนที่คุณอยากให้เติบโตไปด้วยกัน เพราะหนึ่งคลิปอาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคนได้จริงๆ